สวัสดีครับทุกท่าน คืนนี้ผมมีเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่อยากจะหยิบมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของปอหญิงสาวที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับจนกระทั่งเธอได้รับมรดกชิ้นใหญ่จากย่าปอเกิดและโตที่ต่างจังหวัดซึ่งเป็นบ้านของย่าหลังจากปอเกิดได้ไม่กี่ปีแม่ของเธอก็มีอาการป่วยเป็นระยะจนเสียชีวิตไปพ่อที่ทำงานในกรุงเทพจึงมารับไปอยู่ด้วยตั้งแต่อายุ8 ขวบจนเธอเข้าสู่วัยทำงานวันหนึ่งในขณะที่ปอกำลังทำงานอยู่เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นปอมองไปที่หน้าจอก็พบว่าเป็นสายของพ่อเธอกดรับเสียงปลายสายสั่นๆก่อนจะบอกว่าตอนนี้ย่าของเธอนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหมอแจ้งว่าอาการของย่ากำลังทรุดลงเรื่อยๆพ่ออยากให้ปอมาดูใจปอเลยเดินไปแจ้งหัวหน้าเพื่อขอกลับก่อนหลังจากหัวหน้าอนุญาตปอรีบเก็บของใส่กระเป๋าปิดคอมพิวเตอร์และรีบขับรถไปยังโรงพยาบาลทันทีสภาพของย่าที่ปอเห็นคือย่ามีสายระโยงระยางเต็มไปหมดดวงตาของย่าปิดสนิทปอยืนน้ำตาไหลภาพของผู้หญิงที่เคยเลี้ยงเธอมาแต่เล็กเวียนกลับเข้ามาในหัวปอเข้าไปนั่งใกล้ๆกับย่าแล้วขออโหสิกรรมในเรื่องที่อาจเคยทำไม่ดีน้ำตาของย่าไหลเหมือนกับว่าได้ยินแต่ไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้และไม่ถึง2 ชั่วโมงย่าก็นอนหลับสนิทไปตลอดกาลภายในงานศพมีชายคนหนึ่งใส่ชุดสูทเข้ามาหลังจากคุยกันสักพักก็ได้รู้ว่าเขาคือทนายที่ดูแลพินัยกรรมให้ย่าเมื่องานของย่าผ่านพ้นไปทนายได้นัดลูกหลานมาเจอกันที่บ้านทรงไทยของย่าพินัยกรรมฉบับนั้นบอกไว้ว่าลูกของย่า2 คนได้เงินคนละ200,000พร้อมที่คนละ2 ไร่ส่วนหลาน3 คนได้ที่คนละ1 ไร่ยกเว้นปอคนเดียวที่ได้รับบ้านทรงไทยของย่าหลานบางคนถึงกับโล่งใจเพราะไม่อยากได้บ้านทรงไทยอยู่แล้วเนื่องจากติดชีวิตในเมืองต่างกับปอที่รู้สึกดีใจและเธอก็เคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆปอยอมทำงานโดยไม่ใช้วันลาเพราะเธอตั้งใจว่าจะใช้ที่เดียวเพื่อกลับไปพักผ่อนที่บ้านเรือนไทยเมื่อวันนั้นมาถึงปอขับรถไปถึงก่อนและมีเพื่อนสาวอีก2 คนคือครีมกับเนยขับตามไปเที่ยวด้วยทั้ง2 คนชอบอกชอบใจกับบ้านทรงไทยมากเพราะปัจจุบันไม่ค่อยมีแถมมันยังเงียบสงบ2 สาวพากันถ่ายรูปชื่นชมความงามส่วนปอก็เดินสำรวจบ้านว่ามีช่วงไหนที่ต้องซ่อมแซมหรือไม่ปอเดินไปเรื่อยๆและมาสะดุดกับห้องหนึ่งเพราะห้องนั้นถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจปอไม่รู้เลยว่าภายในห้องนั้นมีอะไรแต่เธอก็ไม่ได้สนใจมากนักเพราะคิดว่าไว้มีโอกาสค่อยเรียกช่างมาดูคืนนั้นหลังจาก3 สาวล้อมวงกินข้าวแล้วนั่งคุยกันจนเสร็จก็เป็นเวลาดึกแล้วทั้ง3จึงตกลงกางมุ้งเข้านอนกันกลางบ้านครีมกับเนยนอนไม่หลับเพราะรู้สึกต่างที่ไม่เหมือนกับปอที่หัวถึงหมอนก็หลับไปอย่างง่ายดายคืนนั้นอากาศเย็นพัดผ่านจนรู้สึกหนาวครีมกับเนยที่เหมือนกำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นเบาๆทั้งสองหันมองหน้ากันอย่างเข้าใจก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินในบ้านตอนนั้นทั้งคู่นอนนิ่งด้วยความกลัวแล้วสายตาของเนยก็มองไปเห็นว่าประตูห้องที่ถูกล็อกเปิดอยู่และด้านในมีนางรำกำลังร่ายรำอย่างเชื่องช้าเนยกรีดร้องออกมาแล้วคว้ามือถือพร้อมกับรีบวิ่งไปที่รถครีมเห็นอย่างนั้นก็ทำตามไปทั้งที่ยังไม่รู้เรื่องทั้งสองขับรถฝ่าความมืดออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ปอนอนหลับอย่างสบายอยู่คนเดียวที่กลางบ้านเช้าวันต่อมาปอบิดขี้เกียจแล้วก็มองด้วยความงุนงงเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหนใจคิดเพียงแค่ว่าเพื่อนอาจลงไปเดินเล่นแต่เมื่อเดินหารอบๆก็ไม่เจอแถมรถยังหายไปแล้วปอกดโทรหาเพื่อนทั้งสองแต่ก็ไม่มีใครรับสายเธอเลยคิดว่าเพื่อนอาจมีธุระด่วนปอเลยจัดการปัดกวาดเช็ดถูบ้านจัดเข้าของให้เรียบร้อยจนเย็นหลังจากอาบน้ำเสร็จปอเข้าห้องและจัดการล็อกกลอนประตูเมื่อล้มตัวลงนอนแล้วกำลังจะหลับปอได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นเธอลุกขึ้นนั่งมองไปรอบๆพร้อมกับคิดถึงที่มาของเสียงเพลงปอเดินออกมาจากห้องแล้วไปตามทางเสียงเพลงเสียงนั้นดังมาจากในห้องที่ถูกล็อกอยู่แต่พอปอเอาหูแนบเสียงเพลงนั้นก็เงียบลงหัวใจของปอเต้นแรง
แต่เธอก็ปลอบตัวเองว่าคงได้ยินผิดไปเอง เธอรีบหันหลังกลับห้องพลางนึกถึงย่าให้ช่วยคุ้มครอง และคืนนั้นปอก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก วันต่อมาปอเก็บของเพื่อจะกลับกรุงเทพทุกอย่างดูปกติแต่หูของเธอกลับได้ยินเสียงดนตรีไทยดังขึ้นอีกแต่ครั้งนี้มีเสียงเปิดประตูช้าๆเมื่อปอหันไปดูก็พบว่าห้องที่ถูกล็อกกลับเปิดอยู่และมีนางรำคนหนึ่งกำลังร่ายรำไปตามจังหวะเพลงปอเห็นดังนั้นก็ค่อยๆเอาตัวเองออกมาเธอสตาร์ทรถและล็อกรั้วเสร็จก็รีบขับออกมาเมื่อถึงบ้านปอโทรถามพ่อเกี่ยวกับห้องในบ้านทรงไทยพ่อบอกว่าหลังจากรับปอมาอยู่กรุงเทพย่าก็รับแม่ครัวกับลูกสาวมาอยู่ด้วยเด็กสาวชอบการเป็นนางรำมากและมักจะซ้อมรำในห้องเสมอแต่วันหนึ่งเธอกำลังจะไปรำโรคประจำตัวก็กำเริบจนทำให้เสียชีวิตในห้องแม่ครัวทำใจไม่ได้จึงลาออกไปในที่สุดและย่าก็ยังคงเก็บชุดนางรำไว้ในห้องเหมือนเดิมหลังจากปอรู้เรื่องทั้งหมดเธอก็ตัดสินใจจะนำชุดนางรำนั้นไปไว้ที่วัดเพื่อที่ดวงวิญญาณของหญิงสาวจะได้ไปเกิดเมื่อปอจัดการทุกอย่างเรียบร้อยปอก็ไม่เจอสิ่งแปลกๆอีกเลยแต่ทุกครั้งเมื่อมองไปที่ห้องนั้นปอก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดีฟังเรื่องนี้แล้วคิดยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ